สุ่มเป็นพิธีจิ๋วกับการคาดหวังแค่กระต่ายสีชมพูจะได้ไหมนะพูดง่ายๆคืออยากได้ตัวหน้ากล่องน้องกระต่ายชมพูตัวนี้ตัวเดียวเลยสาธุขอให้ได้ขอให้โดนขอให้น้องออกมาทีเถอะลุ้นสุดๆเพราะว่าตอนได้กล่องนี้มาคือน้องเป็นกล่องท้ายๆของร้านแล้ว1 2แสดงไม่ใช่น้องกระต่ายนะคะทุกคนน้องจิ้งจอกส้มไหนมาลุ้นตากันอีกทีว่าจะได้ตาแบบไหนอุ้ยได้เป็นน้องตากิ้งแลบลิ้นน่ารักน่าเอ็นดูมากตัวน้องไซส์มินิน่ารักปุ๊กปิ๊กพกพาได้ง่ายเลยถึงแม้จะยังไม่ได้ตัวที่อยากได้แต่ไม่เป็นไรค่ะไปต่อที่กล่องที่2แอบคิดไว้นิดๆว่าอาจจะไม่ได้ก็เลยซื้อสำรองไว้อีกกล่องนึงกล่องนี้ตัวที่เราได้ก็คือน้องกะปิปลาร้าเฮ้ยดีใจอยู่นะเพราะว่าชอบกะปิปลาร้ามากไหนดูซิจะได้ตาน้องแบบไหนนะน้องออกมาเป็นน้องตาร้องไห้แงงจบไปแล้วก็กล่องสุ่มเป็นพิธีจิ๋วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวที่อยากได้แต่ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่